ครับผมสวัสดีครับอิซิกิอุดรธานีครับมื้อนี้ครับผมสำหรับผู้ที่ว่าสนใจนะครับหรือว่าคิดที่จะเลือกตัดสินใจซื้อแท็กเตอร์สักคันหนึ่งไว้สำหรับใช้งานครับผมมื้อนี้ทั้งเฮาอิซิกิอุดรธานีครับขอนำเสนอเป็นในส่วนของรุ่นอิซิกิ NT 540ครับตัวนี้เป็นเครื่อง40แรงนะครับแล้วเฮาจะมานำเสนอในส่วนของจุดเด่นนะครับว่าตัว NT 540นี่มีจุดเด่นอยู่ตรงใดบ้างครับผมจุดเด่นหลักๆครับผมเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งในส่วนของด้านปั๊มกันเลยนะครับครับผมในส่วนของรุ่นนี้ปั๊มเนี่ยจะเป็นปั๊มแยก2ตัวนะครับปั๊มแยก2ตัวด้านหน้าจะเป็นปั๊มพาวเวอร์นะครับผมส่วนด้านหลังจะเป็นปั๊มระบบควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับจุดเด่นตรงนี้คือมันดีตรงใดนะครับดีในส่วนของการบำรุงรักษาครับผมการบำรุงรักษาเนี่ยเวลาพังนะครับเราบ่ต้องยกไปทั้งลูกนะครับผมเราสามารถยกไปได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับคือแยกซ่อมได้นะครับผมตัวนี้มันจะเด่นแล้วก็จะเป็นจุดดีตรงนี้นะครับขยับมาข้างๆจะเป็นในส่วนของการไล่ถ้าเกิดว่าเขาใส่งานไปต่อเนื่องเดี๋ยวเกิดปล่อยให้น้ำมันหมดนะครับตัวนี้จะมีว่าวไล่น้ำมันนะครับผมที่สามารถเปิดแล้วไล่น้ำมันแล้วน้ำมันจะไหลออกได้เลยนะครับครับผมจะเห็นที่ว่าน้ำมันไหลลงพื้นเนาะครับผมถ้าเกิดว่าเขาไล่ตัวนี้ลงไปแล้วเขาก็สามารถเติมน้ำมันแล้วก็ใส่งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วขึ้นมานะครับเขาเบิ่งส่วนทางด้านบริเวณหนานะครับด้านบริเวณหนาทั้งด้านหน้าแผงหมอน้ำนะครับด้านหน้าแผงหมอน้ำนี่จะสามารถถอดออกมาเช็ดล้างทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้ก็เป็นเพิ่มความสะดวกสบายจังนึงนะครับผมเวลาเขาใส่งานไปดอกไม้ดอกหญ้าที่ว่ามาติดอยู่บริเวณข้างหน้าเนี่ยเขาก็สามารถเอามาเคาะมาล้างได้นะครับเราหมอน้ำของเขาก็จะระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับผมครับในจุดเด่นอีกเรื่องนึงนะครับมาทางด้านของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์3สูบเทอร์โบนะครับเป็นจุดเด่นจุดหลักที่ว่าจะบ่เว้าถึงบ่ได้เลยนะครับจะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะมีเทอร์โบติดมานำนะครับจากโรงงานครับผมเป็นเครื่องยนต์รุ่นกลางนะครับที่ว่ามีเทอร์โบติดออกมาจากโรงงานนะครับเพื่อเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับเป็นเทอร์โบแท้ติดออกมาจากโรงงานเลยตัวนี้เขาบ่เว้าถึงบ่ได้เลยนะครับเขามาเบิ่งทางด้านของหน้าปัดนะครับผมครับในส่วนรุ่นนี้นะครับหน้าปัดนี่จะเป็นดิจิตอลนะครับเพิ่มความทันสมัยแล้วก็ความสวยงามขึ้นมานะครับหน้าปัดดิจิตอลครับผมฟังทางด้านซ้ายมือของด้านฟังคนขับครับผมจะเป็นเกจวัดนะครับเป็นเกจบอกระดับน้ำมันนะครับผมในส่วนของด้านฟังขวาของคนขับนะครับเดี๋ยวผมเปิดแป๊บหนึ่งนะครับผมในส่วนที่เห็นสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นเกจบอกความร้อนนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีอาการทางด้านการระบายความร้อนติดขัดหรือว่ามีปัญหานะครับมันจะมีเสียงดังขึ้นมา1จังหวะนะครับผมถ้าเกิดว่าเขายังบ่ลงไปเช็คหรือว่าบ่ขั้นในลงไปเบิ่งว่าระบบระบายความร้อนของเขามีจุดหัวจุดขาดหรือว่ามีสิ่งยังอุดตันอยู่บริเวณตะแกรงที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้เนี่ยครับถ้าเขาบ่เกิดว่าบ่ลงไปเบิ่งมันจะมีเสียงเตือนอีกจังหวะนึงคือจะเป็นเสียงเตือนยาวนะครับตัวนี้จะเป็นคอเซฟตี้ตัวนึงที่ว่าเขาเฮ็ดมาเพื่อให้เฮาเนี่ยเกิดว่ากันเพลเลอร์นะครับกันบ่ให้เครื่องยนต์ของเฮาเนี่ยเสียหายมากกว่าเก่านะครับผมนี่เป็นจุดเด่นหลักๆครับผมเฮามาเบิ่งในส่วนของด้านภายในตรงนี้กันนะครับตรงด้านภายในตรงนี้เฮามีอุปกรณ์ควบคุมอยู่ตรงใดแน่นะครับผมตัวนี้นะครับการควบคุมรถนะครับหรือว่าระบบเกียร์ของเฮาเนี่ยจะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเกียร์จะอยู่ตรงกลางนะครับผมสามารถเข้าได้อย่างสะดวกสบายนะครับก็จะมีเกียร์เดินหน้าถอยหลังครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ซิงโครเมตนะครับสามารถเดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับอีกฝั่งนึงจะเป็นตัวนี้นะครับที่เห็นเป็นสีเหลืองอยู่ตรงนี้จะเป็น
เกียร์ควบคุมเข้าโรตารี่นะครับเข้า PTO นะครับผมจะมี540 รอบกับ750 รอบครับผมที่เห็นอยู่ด้านข้างบริเวณติดกันนี่ก็คือเป็นเกียร์โซโล่นะครับเป็นเกียร์โลเกียร์ไฮเกียร์ถ้าเบิ่งเห็นเป็นรูปจะเป็นรูปกระต่ายกับเต่านะครับผมส่วนทางด้านขวามือนะครับทางด้านขวามือนี่จะเป็นเกียร์ควบคุมหางหลังนะครับเป็นพานหลังนะครับผมจะมีอยู่6ระดับนะครับส่วนด้านบริเวณเดียวกันซึ่งอยู่ด้านในนี่จะเป็นของคอนโทรลของใบดันดินด้านหน้านะครับครับผมในความพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับความพิเศษอีกตัวหนึ่งในด้านในของคนขับนี่นะครับคือเบาะเนี่ยสามารถปรับได้นะครับปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานหรือว่าคนขับนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็สิซอยเพิ่มความสะดวกสบายจังนึงคือว่ามันจะบ่เป็นระบบตายตัวนะครับผู้ลังค้นขาสั่นขายาวจังเสียเขาปรับเอานะครับเหมาะสมกับรูปร่างของคนขับนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับส่วนด้านฝ่ายสายมืออยู่หลังสุดนะครับตัวนั้นจะเป็นมองว่างแก้วครับผมตัวนั้นจะเป็นมองว่างแก้วเวลาเขาออกไปทำงานนะครับออกไปเฮ็ดให้เฮ็ดสวนนะครับผมเขาก็เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมานะครับคือว่างแก้วว่างขวดน้ำแล้วก็ไปเฮ็ดงานได้เลยนะครับไม่ต้องมาจอดรถเที่ยวมาเติมน้ำหรือว่าเที่ยวมากินน้ำนะครับเพราะว่างตรงนั้นได้นะครับมันก็สะดวกอีกตั้งนึงครับผมเข้าไปเบื้องบริเวณด้านล่างกันครับด้านหลังตัวนี้นะครับชุดแขนยกของเฮานะครับจะเป็นชุดแขนยกที่ว่าเป็นเหล็กคุณภาพดีนะครับคุณภาพสูงเป็นเหล็กหนานะครับตัวนี้สามารถยกน้ำหนักได้ประมาณเกือบตันเลยครับประมาณเกือบตันเลยตัวเนี้ยเข้ามาเบื้องทางด้านของบริเวณล้อครับล้อของเขาจะโดดเด่นและพิเศษขึ้นมานะครับคือว่าเป็นล้อขนาดใหญ่ดอกยางสูงนะครับมันจะซอยเพิ่มในการยกตัวรถให้สูงขึ้นนะครับคือเวลาเข้าไปเทียบหน้าหรือว่าเวลาเขาขามคันหน้านี่ครับท้องอ่างของเขาจะสูงนะครับตัวท้องท้องรถของเขาจะสูงกว่าในส่วนของอื่นๆนะครับผมเวลาขามคันหน้าหรือว่าเวลาไปขามอุปสรรคต่างๆครับตัวนี้จะพลาดได้ง่ายนะครับครับผมส่วนบริเวณด้านบนครับบริเวณด้านบนก็จะเป็นฝานะครับฝาไว้ถ้าเปิดเติมน้ำมันครับผมเขาสามารถยืนเปิดแล้วก็เติมตรงนี้ได้เลยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับผมครับผมสุดท้ายครับคันถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่อยากจะทดลองขับหรือว่าสนใจที่จะมาเยี่ยมชมตัวรถโดยตรงนะครับสามารถออกมาได้นะครับจากถนนออกจากตัวเมืองนะครับออกจากตัวเมืองบริเวณอุโมงค์ของเมืองอุดรนะครับมุ่งหน้าออกมาทั้งหนองคายนะครับผมมุ่งหน้าออกมา11กิโลครับจะมาพอบริเวณทางแยกเขาบันผือนะครับเลยขึ้นมา800เมตรจะมาพอลานเฮานะครับลานเฮาจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ฝั่งซ้ายมือนะครับจะเห็นรถแท็กเตอร์แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรเนี่ยติดตั้งอยู่นะครับถ้าผมคันสามารถพ่อแม่พี่น้องท่านใดครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงครับสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์0933590908หรือ0422182299ครับผมครับสุดท้ายขอสวัสดีครับผมครับ